วัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เรามาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับแต่อย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสสตอรี่ซีซั่น2นะครับขอนำเสนอเป็น EP ที่88 20 บาทหนีอะไรก็หนีได้แต่คุณหนีความจริงที่คุณรู้อยู่แก่ใจไม่ได้เรื่องนี้ดูแล้วนะครับในตอนแรกก็น่าจะเป็นเรื่องที่มันเรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ในความจริงแล้วนะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดกันเลยคือในวันนั้นผมพาอาจารย์กับแม่ไปงานเลี้ยงรวมรุ่นของสังกัดทหารที่อาจารย์เคยประจำการอยู่วันนั้นมีทั้งเพื่อนๆในหน่วยแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นทหารที่เคยทำงานร่วมกันรวมทั้งทหารที่เคยร่วมไปรบด้วยกันหรืออาจจะเคยเรียนด้วยกันมาที่โรงเรียนใน10คืองานนี้ถ้าเอาอายุมารวมกันนะครับคงมากกว่ากรุงศรีเป็นราชธานีกันแน่ๆเลยและผมก็เห็นอาจารย์นั่งคุยอยู่กับชายวัยเดียวกันที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับคือผมไม่ได้เข้าไปร่วมในงานนะครับผมส่งแล้วก็ออกไปหาอะไรอร่อยๆกินข้างนอกแล้วค่อยกลับมารับอาจารย์ผมก็เข้ามาที่จอดซึ่งในตอนนั้นผมเห็นอาจารย์ยังนั่งคุยกับชายคนนั้นอยู่ตั้งแต่ผมไปจนถึงตอนที่ผมกลับมาไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนักหนานะแล้วผมเห็นอาจารย์เดินออกมากับชายคนนั้นเดินตรงออกมาทางตรงลานจอดรถที่ผมจอดอยู่นั่นแหละครับคืองานเลี้ยงนี่เป็นงานแบบกลางแจ้งพอเดินออกมาเห็นผมอาจารย์ก็กวากมือเรียกพอผมเดินเข้าไปหาก็แนะนำให้ผมรู้จักกับคนที่อาจารย์คุยด้วยมีชื่อว่าลุงพงษ์เป็นเพื่อนร่วมรบสมัยสงครามเกาหลีเลยนะในตอนนั้นผมก็คุยกับเขาแค่นั้นนะครับแล้วก็ต่างแยกย้ายกันแต่อาจารย์กับลุงพงษ์หลังจากที่เข้าห้องน้ำแล้วทั้งคู่ก็กลับไปนั่งคุยกันต่อส่วนผมก็กลับไปนั่งที่รถซึ่งก่อนที่ผมจะเปิดประตูเข้าไปนั่งในรถนะครับผมก็สัมผัสได้ถึงความเย็นที่มันเย็นแบบแปลกๆและกลิ่นหมากอันคุ้นเคยที่ค่อยๆลอยมาแบบอ่อนๆเข้าจมูกผมพร้อมกับความเย็นที่มันแปลกกว่าทุกครั้งที่เคยสัมผัสมาแล้วผมก็ตกอยู่ในภวังค์การเห็นภาพซึ่งเรื่องนี้นะครับทำให้ผมได้รู้และเข้าใจการเห็นภาพของตัวเองว่าการเห็นภาพของผมน่าจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือประเภทแรกนะครับถ้าเป็นเรื่องราวจากคนที่ตายไปแล้วและพยายามไม่จะมาบอกอะไรผมภาพมันจะมาเป็นแบบขาวดำนิ่งๆแต่ถ้ามาจากคนที่มีชีวิตอยู่คือที่กำลังโดนผีหรือว่าปีศาจรบกวนภาพจะมาเป็นแบบเคลื่อนไหวหรือถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆมันจะทำให้ผมเห็นภาพแบบว่าเป็นเหตุการณ์หรือสิ่งที่เขาต้องการจะบอกบางครั้งก็จะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซึ่งในครั้งนี้แหละผมก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยคือวูบแรกหลังจากที่ปิดประตูมันเย็นวูบเข้าไปเลยผมลืมตาขึ้นมาเห็นว่าตัวเองอยู่ใต้ต้นไม้ในสวนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็ลุกขึ้นแล้วก็ค่อยๆเดินตามท้องร่องของสวนตรงไปเรื่อยๆตอนนั้นผมเห็นยอดหลังคาบ้านแหลมๆซึ่งในตอนแรกผมก็เดินไปมั่วๆนะครับแล้วก็เดาด้วยตัวเองว่ามันน่าจะใช่บ้านคนนะแล้วผมมาพบความจริงว่าพอเดินตรงไปเรื่อยๆตามท้องร่องผมก็เห็นบ้านคนจริงๆที่อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าผมก็รู้ได้เลยว่ามันต้องมีเรื่องแน่ๆเพราะว่าบรรดาผู้คนต่างๆมากมายมากันเต็มลานบ้านไปหมดเลยดูแล้วเหมือนกับว่าจะจับคนร้ายอะไรบางอย่างได้แล้วก็เตรียมลงโทษผมก็เลยเดินเข้าไปดูซิว่ามันเกี่ยวกับการที่ผมได้เห็นเหตุการณ์นี้หรือเปล่าเพราะว่าข้อดีของการเห็นภาพแบบนี้นะครับเวลาอยู่ในเหตุการณ์คือมันจะไม่มีใครเห็นผมนะเหมือนกับว่าผมเป็นอากาศธาตุมาเพื่อรับรู้เรื่องราวและพอเมื่อผมเข้าไปดูใกล้ๆถึงได้รู้ว่าพวกนี้คือธาตุและมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดคือว่าเงินของนายเงินเจ้าของบ้านหายและในสุดก็จับได้มีคนในบ้านนี่แหละที่ขโมยเงินไปแล้วเรื่องมันก็เริ่มที่ตรงนี้ชายร่างยักษ์4 คนนำชาย2 คนออกมาจากคุกใต้ถุนบ้านใกล้ๆเตาไฟในสภาพที่เหมือนกับว่าโดนมันหนักมากคือสภาพหลังที่ด้านหลังนะครับดูไม่ได้เลยคือเนื้อแตกคราบเลือดยังแห้งกลังติดอยู่ทั้งมีน้ำเลือดน้ำหนองเปรอะเต็มไปหมดเลยสภาพอิดโรยเพราะขาดน้ำและขาดอาหารแน่ๆจากนั้นการไต่สวนความจริงก็เริ่มขึ้นเรื่องราวมันมีอยู่ว่าทาสชายทั้ง 2ที่เพิ่งถูกลากออกมาชื่อแผนกับจอม
ทั้งคู่เป็นทาสสินไทยเป็นทาสที่มีมากที่สุดในบรรดาทาสทั้งหมดโดยเงื่อนไขของการเป็นทาสชนิดนี้คือการขายตัวเป็นทาสเช่นพ่อแม่ขายบุตรสามีขายภรรยาหรือขายตัวเองดังนั้นทาสชนิดนี้จึงเป็นคนยากจนที่ไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวหรือว่าตนเองได้โดยสามารถเปลี่ยนสถานะกลับไปเมื่อมีผู้มาไถ่ถอนดังนั้นเรื่องเงินโดนขโมยจึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ว่าทั้งสองคนขโมยเงินของนายเงินได้อย่างไรเท่าไหร่รู้เพียงแต่ว่านายเงินใช้คนไปสืบและได้ความว่าทั้งสองคนเนี่ยเอาเงินไปโดยที่เงินส่วนหนึ่งมันอยู่กับไอ้แผนส่วนไอ้จอมมีคนเห็นว่ายืนลับล่ออยู่หน้าห้องของนายเงินก่อนที่นายเงินจะรู้ว่าเงินหายไปแต่พอนำตัวทั้งสองคนมาสอบมาเค้นหาความจริงทั้งสองไม่ยอมพูดอะไรเลยก็เลยโดนโบยไปคนละ50 ทีและก็ล่ามไว้ในคุกใต้ถุนเพื่อรอการพิจารณาตัดสินอีกทีแล้วครั้งเนี้ยผมก็มาถึงในวันที่เขาพิจารณากันพอดีไอ้แผนยังคงไม่พูดอะไรออกมาไอ้จอมนี่อาการหนักเลยเหมือนกับว่าจะคุยไม่รู้เรื่องสภาพอ่อนเพลียแบบอ่อนแรงสุดๆและระหว่างนั้นก็มีทาสอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมกับถุงเงินในมือและถุงเงินอันเนี้ยค้นได้จากห่อผ้าของไอ้จอมเมื่อไอ้จอมเห็นถุงเงินก็ตกใจลุกขึ้นก้มกราบนายเงินแล้วก็เล่าว่าวันนั้นไปยืนอยู่หน้าห้องท่านนายเงินก็เพราะว่าเห็นไอ้แผนแอบย่องเข้าไปในห้องนอนของนายเงินในวันที่นายเงินไม่อยู่บ้านแต่ตัวเองไม่กล้าเข้าไปจัดการกับไอ้แผนเพราะสู้เขาไม่ได้แต่ว่าในจังหวะนั้นที่กำลังจะหาทางจับไอ้แผนไอ้แผนออกมาพอดีเลยแล้วก็ใช้มีดพลาเข้ามาจี้ตนเอาไว้พร้อมกับยื่นข้อเสนอว่าถ้าร่วมมือจะแบ่งเงินที่ขโมยมาให้แต่ต้องทำตามที่ไอ้แผนบอกคือเอาเงินในถุงเนี่ยไปให้ญาติที่เป็นหัวหมูลาดตระเวนเพื่อเอาเงินมาไถ่ถอนไอ้แผนถ้าทำสำเร็จจะแบ่งเงินให้2 ตำลึงซึ่งถุงเงินอันที่คนได้ในห่อผ้าของไอ้จอมอันนั้นแหละครับมันคือเงินที่จะใช้ไถ่ถอนตัวของไอ้แผนที่ไอ้จอมมันเก็บเอาไว้ส่วนที่เหลือไอ้จอมมันบอกว่าไม่รู้ไอ้แผนเอาไปเก็บไว้ที่ไหนเมื่อนายเงินได้ยินนะครับที่ไอ้จอมมันพูดก็โมโหใหญ่เลยสั่งโบยไอ้แผน90 ทีส่วนไอ้จอมสั่งขังเอาไว้ก่อนถ้ายังไม่พบเงินที่เหลือก็ให้ขังเอาไว้อย่างนั้นส่วนไอ้แผนโดนโบยเสียงดังสนั่นลั่นลานบ้านเลยไอ้แผนไม่ได้ร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะโดนไปทีแรกก็ถึงกับสลบเลยล่วงพลอยลงไปกับพื้นจนชายร่างยักษ์ทั้ง2 คนต้องลากกลับไปล่ามไว้ในคุกใต้ถุนบ้านจากนั้นค่อยมาจัดการกับไอ้จอมคือลากเข้าไปล่ามในคุกใต้ถุนบ้านเช่นเดียวกันผมไม่รู้นะครับว่าไอ้แผนสลบไปนานแค่ไหนนานกี่วันกี่คืนเพราะตอนที่ผมเดินเข้าไปดูในคุกใต้ถุนบ้านผมยังรู้สึกว่ามันเป็นอีกวันแล้วนะผมสังเกตเห็นเลยว่าสภาพทั้ง2 คนเหมือนกับว่าจะถูกขังที่นี่แบบขังลืมสภาพอนาถามากไอ้แผนเหมือนจะเป็นไข้แล้วก็หนักมากๆด้วยค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วก็พูดเหมือนกับว่าบ่นพึมพำผมฟังได้อย่างชัดเจนเลยว่าไอ้แผนมันพูดว่าไอ้เดรัจฉานจอมมึงหักหลังกูมึงเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้กูจะอาฆาตมึงไปทุกชาติแล้วไอ้แผนก็สิ้นใจพร้อมกับน้ำตาที่ร่วงออกมาจากดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้นที่มันไม่สามารถตายตาหลับลงได้จากนั้นผมก็วูบไปอีกคือผมไปปรากฏตัวอยู่ที่สวนหลังบ้านของนายเงินคนนั้นแล้วไอ้จอมก็กำลังนั่งขุดดินอยู่ตรงใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่หลังบ้านผมรีบเดินเข้าไปดูเลยก็เพราะว่าผมยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ2 คนนี้และก็ได้ความจริงว่าไอ้จอมมันกำลังขุดเงินที่ร่วมกับไอ้แผนขโมยนายเงินมาโดยที่เงินของไอ้จอมขุดมันนั้นมันเป็นจำนวน5 ตำลึงเพราะผมได้ยินเต็ม2 รูหูเลยว่า5 ตำลึงของกูแล้วจากนั้นผมก็วูบตัดไปอีกสภาพที่ผมอยู่ในตอนนั้นมันคือยุคที่คลาสสิกมากๆเพราะว่าผมมานั่งอยู่ในร้านกาแฟที่มันวินเทจสุดๆยุค2499ยุคที่ยังมีนักเลงมาเฟียเต็มท้องถนนไปหมด3 วิเท่านั้นเองเพียงแค่นั้นจริงๆผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของป้าคนหนึ่งที่อยู่นอกร้านพร้อมกับเสียงข้าวของที่ล้มระเนระนาดกันมันต้องเกิดเรื่องตีกันแน่ๆเลยและเพียง3 วิเท่านั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งสภาพสะบักสะบอมคงโดนมาหลายมือหลายเท้าก่อนที่จะวิ่งเอาตัวรอดมาได้ถึงที่นี่ตอนที่วิ่งเข้ามาสะดุดอะไรบางอย่างนะครับ
ถึงกับกลิ้งลงไปกับพื้นเลยเข้ามากองอยู่ตรงหน้าที่โต๊ะที่ผมนั่งนั่นแหละแล้วผมก็รู้สึกว่าหน้าของชายหนุ่มคนนั้นนะมันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้และในจังหวะที่เขาว่ากำลังจะลุกขึ้นนะในวิธีนั้นนะผมก็นึกออกว่าชายคนนั้นเป็นใครเขาคือไอ้จอมนั่นเองเสียงปืนน่ะมันก็ดังลั่นขึ้นมาผมพร้อมกับในวิธีนั้นเลยผมเห็นแล้วว่ากระสุนน่ะมันทะลุออกมาพร้อมกับเลือดแต่ว่ามันน่ะไม่ใช่แค่นัดเดียวเพราะเสียงปืนยังดังต่อเนื่องอีก4 นัดทะลุล่างของไอ้จอมเลือดสดๆพุ่งกระฉูดออกมาเป็นสายแล้วมันก็ล้มลงไปตรงหน้าผมเสียชีวิตทันทีแล้วคนที่ยิงไอ้จอมก็เดินเข้ามาดูผลงานของตัวเองซึ่งผมไม่ต้องเสียเวลานึกเลยเพราะพอเห็นหน้าปุ๊บผมรู้เลยว่านั่นคือไอ้แผนนั่นเองที่ยิงซะหมดโม่เลยและผมก็ได้ยินเสียงชายคนหนึ่งตะคอกแบบว่าดังลั่นขึ้นมาว่าอย่าเสือกแล้วผมก็กลับมานั่งอยู่ในรถเหมือนเดิมแต่ว่าเสียงนั้นมันไม่ได้หายไปไหนนะเพราะผมยังได้ยินเสียงคำว่าอย่าเสือกอย่าเสือกอย่าเสือกอยู่อย่างนั้นน่ะผมหลับตาได้สติสัก3 วิพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่าตัวเองนั่งอยู่ในรถของตัวเองเลยแล้วก็จอดอยู่ที่เดิมที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือผมเห็นชายน่าจะเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนนะใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวกางเกงขายาวสีกากีทรงแบบกลุ่มที่พวกวินเทจชอบใส่กันนะแบบไม่มีเข็มขัดนะครับทรงผมย้อนยุคมากๆเลยแต่ว่าผมจำหน้าได้ว่ามันคือไอ้แผนปืนโหดนี่นะมันยังคงตะคอกผมด้วยคำเดียวว่าอย่าเสือกอย่าเสือกมึงอย่าเสือกอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาแก๊กหนึ่งคือตรงที่จับประตูมันถูกดึงขึ้นมาพร้อมกับเสียงอันคุ้นเคยแล้วตะคอกกลับไปว่าไอ้พวกผีชั้นต่ำไปไกลๆเลยอย่ามายุ่งกับลูกกูผมสะดุ้งแบบว่าได้สติเต็มร้อยเลยนะตอนนั้นรีบปลดล็อกประตูให้อาจารย์กับแม่ขึ้นมาแล้วตอนขากลับผมก็เล่าเรื่องที่ผมได้ไปสัมผัสมาให้อาจารย์ได้ฟังแต่ดูแล้วมันก็ว่าอาจารย์ไม่ได้ตกใจอะไรนะได้แต่นั่งเงียบๆแปลว่ามันก็คิดอะไรอยู่ในใจไปตลอดทางจนถึงบ้านเลยแต่วันนั้นอาจารย์มาแปลกคืออาจารย์บอกให้ผมเอารถเข้ามาจอดในบ้านและบอกให้ผมนอนที่บ้านอาจารย์คืนนี้อาจารย์จะสอนบทตัดกรรมอโหสิกรรมให้เป็นบทสวดจากพระคัมภีร์เวทบทใหญ่เลยนะอาจารย์ไม่ได้ใช้บทนี้นานมากแล้วเพราะว่าเป็นหนึ่งในบทที่ใช้ในการช่วยเหลือวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากบทนี้จะช่วยได้เป็นอย่างมากเลยและยังใช้ป้องกันกรรมเก่าจากเจ้ากรรมนายเวรจากชาติใดๆก็ตามที่เราได้เคยกระทำผิดหรือว่าล่วงเกินอะไรไปสามารถป้องกันได้คืนนั้นอาจารย์กับผมนั่งท่องพระเวทกันจนเกือบเช้าพอท่องเสร็จผมก็กลับไปล้างหน้าล้างตาคือจะนอนแล้วล่ะผมก็ตรงไปนอนที่เดิมหน้าแท่นบูชาปู่แต่ว่าใครจะไปหลับลงเมื่อกลิ่นของกระเพาะปลาน้ำแดงมันหอมกลิ่นน้ำซุปกระดูกไก่ที่แม่เคี่ยวไว้ตั้งแต่ตอนหัวค่ำตอนที่กลับมานั่นแหละยิ่งตอนปรุงซอสซีอิ๊วขาวลงไปมันยิ่งหอมหน้าสดร้อนๆซะให้ได้เลยกระเพาะปลานุ่มๆชิ้นใหญ่ๆอันนี้ผมจำได้ว่าพิมพ์เขาซื้อมาฝากจากเมืองจีนเป็นกระเพาะปลาแบบชิ้นใหญ่ๆแบบที่อันมันใหญ่ๆเลยทั้งหน่อไม้เลือดไก่ชิ้นโตๆแม่เขามักจะชอบใส่น่องไก่ชิ้นเล็กๆกับอกไก่ต้มฉีกใส่แบบไม่เห็นตัวเนื้อกระเพาะปลาเลยและยังหอมกลิ่นของเห็ดหอมดอกโตๆอันนี้ผมซื้อมาฝากจากฮ่องกงเพราะแม่อยากได้มาทำกับข้าวตบท้ายก่อนปิดฝาหม้อด้วยการเทน้ำมันงาลงไปอีกขวดหนึ่งอันนี้ทนไม่ไหวแล้วผมต้องลุกขึ้นมาเดินเข้าครัวเลยกะว่าจะช่วยแม่ดีกว่านอนคงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าผมทนความหอมไม่ไหวแล้วพอเดินเข้ามาเห็นพี่ตีกำลังตักกระเพาะปลาใส่ถุงแสดงว่ามีคนช่วยแม่แล้วอย่าใช้คำว่ามีคนมาช่วยดีกว่าครับเพราะว่ามากันเพียบเลยพี่นัทก็มาป้าขายข้าวแกงหน้าปากซอยก็มาป้ารัดร้านตัดเสื้อก็มาลูกศิษย์ของอาจารย์มากันหลายคนพี่ลองยังมาเลยและยังมีอีกหลายคนที่ผมไม่รู้จักแต่ว่าทำไมทำเยอะจังแม่บอกว่าจะเอาไปใส่บาตรที่วัดเท่าที่ผมกะด้วยสายตานะนี่มันเกือบ50 ถุงเลยนะแม่บอกว่าอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นที่ใส่ถุงจะเอาไปให้คนงานกับเด็กที่วัดนั่นแหละเผื่อเขาอยากกินอันเนี้ยต่างหากที่จะเอาไปแล้วแม่ก็ชี้ไปที่หม้อที่เราเรียกกันว่าหม้อแขกขนาดใหญ่กับ50 เซน5 หม้อคือแบบอันนี้เขาไม่เรียกว่าใส่บาตรเช้านะครับแม่อันนี้เขาเรียกว่าถวายภัตตาหารเช้าแล้วครับ
หลังจากที่เราได้ร่วมกันใส่บาตรไม่ใช่ครับถวายพระทหารเช้าแล้วอาจารย์ก็บอกให้ผมตามขึ้นไปข้างบนเพื่อทำพิธีสวดบทตัดกลับพร้อมกับกรวดน้ำด้วยและอาจารย์ก็บอกว่าให้เรียกชื่อเขาตอนที่กรวดน้ำให้มารับส่วนกุศลผลบุญด้วยนะผมได้คิดในใจว่าทำไมต้องเป็นเราที่เป็นคนทำไมไม่ให้คนที่เขามีกรรมผูกพันต่อกันเป็นคนทำเหมือนอาจารย์จะรู้ว่าผมคิดอะไรนะครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าเราเขาไปยุ่งเรื่องของเขาก็เหมือนกับเราเข้าไปขวางกรรมถ้าคนที่เขาถูกกระทำเขาทำอโหสิกรรมส่งผลบุญไปแล้ววิญญาณเจ้ากรรมนายเวรไม่สามารถทำอะไรเขาได้เขาจะมาหาเราเพราะเราเข้าไปตัดกรรมเขาเราต้องชดใช้แทนผมก็เลยถามต่อว่าถ้าวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่รับผลบุญที่ส่งไปล่ะครับอาจารย์ตอบสวนกลับมาอย่างไวเลยว่าไม่รับไม่ได้ถ้าเราระบุชื่อไปแล้วเขาต้องรับอย่างน้อยๆกุศลผลบุญก็จะมาเป็นเกราะคุ้มครองกายให้ผ่านจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีได้แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจคำตอบของอาจารย์เลยว่าเราไปเกี่ยวพันกับเขาได้อย่างไรอาจารย์เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าคนที่ผมเห็นที่ลานจอดเป็นเจ้ากรรมนายเวรของลุงพงษ์เพื่อนของอาจารย์เองเขามาปรึกษาขอความช่วยเหลือคือเรื่องมันมีอยู่ว่าลุงพงษ์ไม่เคยรู้ตัวเลยว่ามีเจ้ากรรมนายเวรคือไอ้แผนคอยติดตามและก็ขัดขวางในทุกเรื่องดีๆที่เข้ามาในชีวิตเพราะก่อนหน้าเนี่ยที่ผ่านมาตัวลุงพงษ์เองก็คิดดีทำดีคิดว่าเป็นการชดใช้เวรชดใช้กรรมที่เคยทำมาในชาติก่อนๆให้มันหมดเวรหมดกรรมกันไปในชาตินี้จะได้ไม่ต้องมาคิดมากอะไรหรือว่าโกรธแค้นกันไปในชาติภพหน้าอีกแต่ว่าเพิ่งจะมารู้ตัวเมื่อตอนเดือนที่ผ่านมานั่นแหละคือว่าลูกชายคนเล็กเขาแต่งงานได้2 ปีแล้วเพิ่งจะมีลูกกันลูกคนเล็กเขาทำงานที่สิงคโปร์ก็เลยคิดว่าถ้ามีลูกแล้วจะย้ายกลับมาเมืองไทยมาอยู่กับปู่กับย่าสักพักหนึ่งรอบ้านใหม่เสร็จแล้วมันก็เกิดเรื่องหลานของลุงพงษ์ร้องติดต่อกันเป็นเวลานานคือ3 ชั่วโมงต่อวันไม่ว่าจะพยายามปลอบโยนอย่างไรก็ไม่มีทางให้อาการร้องไห้ของหลานจะหยุดร้องเลยจะเกิดขึ้นในเวลาเดิมๆของทุกวันมันยังไม่มีสาเหตุกินระยะเวลานานหลายชั่วโมงมันมักจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายโมงยาวไปถึงช่วงเย็นๆอาการที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปแบบเนี้ยจึงทำให้คนสมัยก่อนเรียกอาการแบบนี้ว่าเด็กเห็นผีมันสร้างความกลุ้มใจให้กับครอบครัวของลุงพงษ์เป็นอย่างมากคือพาไปหาหมอแล้วหมอก็ยังไม่สามารถจะสรุปสาเหตุจริงๆได้แล้วก็ยังไม่พบสาเหตุที่มันชัดเจนเลยได้แต่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นจากนมหรือท้องอืดท้องแน่นพอแพ้นมก็ได้แต่สิ่งที่ยืนยันมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือในวันนั้นลูกสะใภ้ของลุงพงษ์เธอชื่อเจเธอเป็นคนสิงคโปร์เชื้อสายจีนเธอเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างมากแล้ววันนั้นเมื่อเจเธอได้ยินเสียงของลูกร้องเธอก็รีบเดินเข้าไปในห้องลูกด้วยความเป็นห่วงและเมื่อเจเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่เห็นด้วยตาของเธอเองก็คือมีชายยืนอยู่ที่ปลายเตียงของลูกสภาพเป็นชายยุคโบราณไม่สวมเสื้อทำให้เธอเห็นรอยแผลที่โดนโบยที่ตรงด้านหลังเป็นแผลที่เนื้อตรงแผ่นหลังมันแตกออกมายังมีเลือดไหลออกมาเป็นระยะแล้วแผลที่แผ่นหลังมันเหมือนกับว่าเป็นแผลที่แตกซ้อนกับแผลเดิมที่เพิ่งจะหายเร็วๆนี้ใช่ว่าชายคนนั้นจะยืนนิ่งๆเฉยๆนะครับเขาเอื้อมมือขวามาวางที่หน้าท้องของเด็กด้วยในขณะที่เด็กกำลังร้องไห้อย่างหนักเลยเจเธอช็อกสุดขีดแล้วก็ร้องกรี๊ดออกมาแต่ด้วยความเป็นแม่สัญชาตญาณมันบอกให้เธอโผล่เข้าไปที่เตียงของลูกแล้วอุ้มลูกออกมาเธอวิ่งอุ้มลูกลงไปชั้นล่างลุงพงษ์ก็ตกใจในเสียงกรี๊ดและเสียงกระทืบโคมก็รีบวิ่งมาดูแล้วเจก็เล่าในสิ่งที่เธอเห็นจังหวะนั้นลุงพงษ์เงยหน้าขึ้นมองตามบันไดขึ้นไปลุงพงษ์เห็นแล้วว่ามีเท้าของคนที่ยืนอยู่ด้านบนสุดลุงพงษ์เห็นเพียงแต่แค่ปลายนิ้วที่มันโผล่ออกมาเท่านั้นก็ตกใจมากพอแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าชายคนนั้นค่อยๆก้าวลงบันไดมาแบบช้าๆลุงพงษ์ได้แต่ช็อกตาค้างยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็คิดในใจว่าผีชายโบราณตนเนี่ย
คือใครมาจากไหนสภาพคือเป็นชายผิวดำนุ่งโจงเก่าๆไม่สวมเสื้อสภาพตามตัวมีรอยแผลจากการโดนโบยซะจนเนื้อแตกเลือดอาบไปทั้งล่างซึ่งมันเป็นเลือดสดๆทั้งคราบเลือดคราบหนองที่แห้งติดกลางไปทั้งล่างเดินลงมาแล้วก็ยืนอยู่ตรงที่พักกลางบันไดให้ลุงพงษ์ได้เห็นร่างอย่างชัดเจนที่มือข้างขวาถือหวายที่ใช้สำหรับเคี่ยนอยู่ในมือแล้วค่อยๆยกมือขวาที่ถือหวายชี้มาที่ลุงพงษ์แล้วพูดว่าไอ้จอมกูขอให้มึงจงชิบหายแล้วร่างนั้นก็หายไปทีเนี้ยอยู่กันไม่ได้แล้วย้ายไปบ้านใหม่ถึงยังไม่เสร็จเรียบร้อยก็ต้องไปแล้วล่ะแต่ว่าการย้ายบ้านมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเด็กยังคงร้องไห้ในช่วงเวลาเดิมทุกวันที่เพิ่มเติมคือคราวเนี่ยเห็นกันทุกคนเลยว่าไอ้แผนมันเดินอยู่รอบบ้านแทบจะทุกช่วงเวลาเลยเอาเป็นว่าไม่เป็นอันต้องทำอะไรกันแล้วอาจารย์ก็บอกว่าเรารีบไปกันเถอะแล้วอาจารย์ก็พาผมไปหาลุงพงษ์ที่บ้านใหม่กันเลยพอเราไปถึงที่นั่นลุงพงษ์กับครอบครัวเพิ่งกลับจากการไปทำบุญที่วัดพอดีเลยและที่ดีอีกอย่างนึงคือว่าฟ้ามันมืดลงอย่างเหมือนกับว่าฝนจะตกในไม่กี่วินาทีข้างหน้าเลยและพวกเราทั้งหมดก็เลยต้องรีบเข้าบ้านกันลุงพงษ์บอกว่าทำตามที่อาจารย์บอกคือไปทำบุญที่วัดและตอนกรวดน้ำก็ทำตามที่อาจารย์บอกคือท่องบทอโหสิกรรมที่อาจารย์จดให้พอลุงพงษ์พูดจบแค่นั้นแหละครับเสียงฟ้าร้องก็มาพร้อมๆกับฝนที่มันตกกระหน่ำลงมาอย่างแรงเลยแค่วินาทีเดียวเสียงฟ้าผ่าก็ลั่นขึ้นมาแต่ที่แปลกก็คือว่าเด็กครับเด็กไม่ตกใจไม่ร้องไห้แล้วไฟก็ดับพลึบลงมาในวินาทีนั้นเลยยังไม่ทันที่ผมจะตกใจเสร็จเลยไฟก็สว่างขึ้นมาทันทีมาพร้อมกับเสียงของไอ้แผนที่ดังก้องขึ้นมาว่าไอ้จอมกูขอให้มึงชิบหายยังไม่ทันจะสิ้นเสียงของไอ้แผนเลยมันก็ปรากฏร่างขึ้นมายืนอยู่ในระยะประชิดมากเพียงก้าวเดียวเท่านั้นนะครับก็ถึงตัวอาจารย์แล้วและในวินาทีนะครับอาจารย์ก็เอาน้ำมนต์ขวดเล็กที่เตรียมมาไว้ด้วยมันอยู่ในย่ามแต่ว่าผีไอ้แผนมันเร็วกว่ามันหายตัววับไปก่อนที่น้ำมนต์จะโดนตัวมันจากนั้นไม่ถึง5วินาทีมันก็โผล่ออกมาอีกแต่คราวนี้มันไม่ได้โผล่มาทั้งตัวนะครับแต่คราวนี้มันโผล่มาแต่หน้าที่มีขนาดใหญ่มากคือขนาดใหญ่เท่าห้องรับแขกเลยสภาพที่มานะมันเป็นซากศพที่ผิวหนังแห้งติดกระดูกดวงตากลวงโบพร้อมกับพูดว่าบุญที่พวกมึงทำมาให้กูไม่รับในจังหวะที่มันกำลังพูดอยู่ทุกคนต่างช็อกซึ่งรวมถึงผมด้วยนะอาจารย์ก็หยิบเอามีดหมอขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงพร้อมกับด้วยการไล่พระเวทเพียง4คำเท่านั้นนะแต่ในวิธีนั้นเหมือนกับว่าผีไอ้แผนมันจะรู้มันก็หายล่างไปอีกในวิธีนั้นเลยแรงแค้นแรงอาฆาตของไอ้แผนเนี่ยมันแรงกล้าจริงๆมันถึงได้มีฤทธิ์มากขนาดนี้แล้วผมก็พูดกับอาจารย์ว่าผมว่าแล้วทำบุญไปเขาไม่รับแน่ๆอาจารย์ถึงกับหงุดหงิดแล้วก็พูดขึ้นมาเลยว่ามันจะไม่รับได้ยังไงในตอนนั้นแหละตอนที่อาจารย์กำลังพูดอยู่ก็มีใบหน้าขนาดใหญ่ของผีไอ้แผนมันโผล่ขึ้นมาให้เห็นทุกหน้าต่างเลยทุกบานที่ประตูหน้าบ้านก็มีเพราะบ้านใหม่หลังเนี้ยใช้ประตูแบบเป็นกระจกเลื่อนหน้าต่างก็เป็นกระจกบานเลื่อนเช่นกันคือมันมีใบหน้าของไอ้แผนขนาดมหึมาเต็มไปหมดนะมันมาพร้อมกับคำพูดเดิมๆที่มันเคยพูดไว้ว่าไอ้จอมกูขอให้มึงจงชิบหายพอสิ้นเสียงพูดของไอ้แผนมันก็หายไปตอนนั้นทุกคนเสียสติกันไปหมดแล้วคือสติหลุดกันไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับมันกลับมาโผล่ตรงหน้าเจที่กำลังอุ้มเด็กอยู่แล้วไอ้แผนมันก็เงื้อแขนขวาที่มันถือหวายอยู่จนสุดแขนเลยและฟาดลงมาที่เด็กน้อยที่เจเป็นผู้อุ้มอยู่อย่างสุดกำลังแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นมันก็คือผีไอ้แผนไม่สามารถฟาดลงมาโดนเด็กกับแม่ได้เพราะเด็กกับแม่ได้เปล่งรัศมีสีขาวเป็นเกราะป้องกันตัวอยู่ไอ้แผนตกใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ยังคงฟาดลงไปแบบสุดแรงซ้ำๆอีกหลายทีซึ่งผลมันก็เหมือนเดิมยังคงไม่สามารถทำร้ายสองแม่ลูกนั้นได้นี่ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์บอกไว้ว่าทำบุญอโหสิกรรมไปอย่างน้อยกุศลผลบุญยังคอยช่วยปกป้องได้แล้วผมก็ได้ยินเสียงอาจารย์ตะคอกด่ามันว่ามันไม่สำนึกนะและยังทำเด็กอีกพอผมหันไปมองที่อาจารย์อาจารย์ถอดสร้อยประคำคู่กายฟาดลงไปตรงที่ผีไอ้แผนมันยืนอยู่คราวนี้โดนที่กลางหลังแบบจังๆเลยผีไอ้แผนถึงกับ
กระเด็นถอยห่างออกไปจาก2แม่ลูกนั่นเลยพี่ไอ้แผนกิ้งลงไปกองกับพื้นมันเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับกระอักออกมาเป็นน้ำหนองน้ำเลือดสีคล้ำๆหันมามองที่อาจารย์ด้วยความเครียดแค้นมันบ่งบอกออกมาทางสายตาเลยแล้วมันก็ค่อยๆหายตัวไปอาจารย์หันมาสั่งให้ผมเอากล่องกำยานออกมาแล้วก็เอาถ้วยตะไลใบเล็กๆออกมาด้วย3ใบให้ผมเอากำยานใส่ในถ้วยทั้ง3โดยเรียงตามสีแดงเอาไว้ซ้ายสุดสีขาวเอาไว้ตรงกลางสีเหลืองเอาไว้ขวาสุดพอผมจัดเสร็จอาจารย์ก็หยดน้ำมันอะไรบางอย่างไม่รู้พร้อมกับลายพระเวทลงไปด้วยในขณะที่หยดน้ำมันลงไปอาจารย์ก็เอาเทียนขาวจุดไฟแล้วก็เอามาจ่อที่ผงกำยาในถ้วยทั้ง3พร้อมกับลายพระเวทไปด้วยและอาจารย์ก็พูดขึ้นว่ามันเจ็บมากมันกำลังจะหนีถ้าผีไอ้แผนมันมาทุกคนอย่าตกใจละผมได้แต่คิดในใจว่ายังตกใจช็อกได้อีกเหรอนี่ผมยังตกใจแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่ผ่านมายังไม่หายเลยนะให้ผีไอ้แผนมาช้าๆหน่อยได้ไหมผมตกใจไม่ทันและอาจารย์ก็บอกให้ผมหาอะไรเล็กๆมาใส่วิญญาณซึ่งในตอนนั้นผมค้นในย่ามแล้วก็มองรอบๆแล้วคือบ้านเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาอยู่มันไม่มีอะไรเลยแล้วผมมาคิดด้วยว่าแล้วมันจะมีอะไรที่อาจารย์ต้องการไหมเนี่ยและอาจารย์ก็ลองใช่จากนั้นก็ควานกันไปที่ย่ามควานอยู่ไม่กี่วินะครับก็เอาสิ่งนั้นออกมามันคือแบรนด์ซุปไก่สกัดที่ผมซื้อมาให้อาจารย์เป็นประจำมาแหละแล้วแม่ก็มักจะใส่เอาไว้ในยามให้อาจารย์กินด้วยเผื่อหิวแล้วอ่อนเพลียแล้วเรื่องนี้อาจารย์จะปราบผีด้วยซุปไก่สกัดแล้วเนี่ยตำราไหนกันเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะอาจารย์เอาซุปไก่สกัดออกมาแกะออกจากกล่องปุ๊บก็เปิดดังป๊อกสดรวดเดียวอย่างกับเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของซุปไก่สกัดเลยจากนั้นก็วางขวดซุปไก่สกัดไว้หน้าถ้วยผงกำยานที่ติดไฟทั้ง3จากนั้นอาจารย์ก็กลับมาหาอะไรบางอย่างในย่ามอีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็หยิบซุปไก่สกัดขึ้นมาอีกขวดแล้วก็เหมือนเดิมเปิดป๊อกยกซดทีเดียวหมดขวดผมตกใจแล้วก็ถามอาจารย์แล้วว่านี่ตกลงมันมีผี2ตัวเหรอครับอาจารย์หันมามองผมด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึมแล้วก็ตอบผมด้วยน้ำเสียงอันเรียบว่าเปล่ามีตัวเดียวแต่ฉันหิวผมติดตามอาจารย์มานานบางครั้งผมก็หมดคำพูดเหมือนกันนะหลังจากนั้นไม่กี่นาทีกำยานยังไม่ทันหมดถ้วยเลยผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคือมันเหมือนกับว่ามีคนมาแต่ว่าไม่เดินมานะมันค่อยๆคลานเข้ามาแบบช้าๆพร้อมกับเสียงบ่นพึมพำอะไรบางอย่างที่ได้ยินไม่ชัดเจนอยู่ๆอาจารย์ก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปเลยเดินไปหาผีไอ้แผนที่กำลังค่อยๆคลานเข้ามาอย่างเจ็บปวดถึงได้รู้ว่ามันพูดคำว่ากูไม่ไปกูจะจองเวรไอ้จอมกูจะให้มันจิบหายอาจารย์ก็เลยพูดกับผีไอ้แผนว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเรานะเหมือนกับว่าเราแบกก้อนหินแห่งความโกรธแค้นเอาไว้อยู่ผู้เดียวเห็นเขาไหมแล้วอาจารย์ก็ชี้ไปที่ลุงพงษ์เขาคิดได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างเขาจะชดใช้ให้มันหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วเขามีความสุขไหมส่วนตัวเราล่ะยังไม่หลุดพ้นไปไหนเลยชาติที่แล้วก็ฆ่าเขาตายไม่ใช่เหรอมันยังไม่หายแค้นอีกเหรอบาปกรรมมันถึงส่งให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดไงแล้วไอ้เงินที่ขโมยมาเนี่ยทั้ง2คนร่วมกันวางแผนทำไม่ใช่เหรอมัวแค้นที่เขาหักหลังแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างหลังจากนั้นเขาได้รับการชดใช้กรรมไปหมดแล้วตัวเราล่ะชดใช้กรรมอะไรบ้างมัวแต่ไล่แค้นไล่ฆ่าอาฆาตคนที่ร่วมกันสร้างกรรมนี้มายังไม่พอนะยังจะไปทำเด็กผู้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรอีกนี่สร้างกรรมต่อไม่รู้จะหาทางจบตรงไหนเลยผีไอ้แผนมันพูดสวนกับอาจารย์แล้วว่ากูไม่สนใจกูจะให้มันชิบหายไอ้แผนมันเถียงอาจารย์แบบไม่มีเหตุผลและอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ฟังกันเนี่ยคงต้องมีวิธีเดียวเลยล่ะพอพูดจบอาจารย์ก็เอามีดหมอจิ้มที่หน้าผากของไอ้แผนทำให้มันเกิดอาการชักเกร็งเพียงไม่กี่วิแล้วมันก็นิ่งไปจากนั้นร่างมันก็ค่อยๆสลายแล้วก็กลายเป็นดวงไฟดวงเล็กๆที่ติดอยู่บนปลายมีดของอาจารย์และอาจารย์ก็นำดวงไฟตัวนั้นมาใส่ในขวดซุปไก่สกัดพอใส่ลงไปปิดฝาล็อกเสร็จปุ๊บดวงไฟตรงนั้นกลายเป็นน้ำเหนียวสีแดงคล้ำๆแทนจากนั้นผมกับอาจารย์ก็นำขวดซุปไก่สกัดอันนี้ไปฝากไว้ที่วัดก็วัดที่เราไปถวายพระทหารเช้าเมื่อเช้านี่แหละครับผมคือวัดเนี้ยเจ้าวาดรู้จักกับอาจารย์ดีและรู้จักกันมานานแล้วด้วยพอดีกับว่าที่วัดเขาซ่อมโบสถ์หลังเก่าผมกับอาจารย์ก็เลยเอามาฝากฝังไว้ที่นี่ใต้กำแพงแก้วหลังที่กำลังซ่อมอยู่นั่นแหละไอ้แผนจะได้ฟังสวดมนต์ฟังเทศฟังธรรมให้ใจมันเย็นลงบ้างเผื่อว่ามันจะได้คิดและอยู่ตรงนี้ไปจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรม Orca Story Season 2 EP ที่88
20 บาทหลังจากนั้นนะครับผมก็มานั่งคิดดูว่านะความโกรธแค้นในจิตใจมันเกิดขึ้นก่อนตายนะอันนี้มันรุนแรงมากมันสร้างความผูกพันที่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันได้มากอะไรขนาดนี้ชาติที่แล้วฆ่าเขาแล้วชาตินี้ยังจะมารังควานอีกแม้กระทั่งเด็กสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาอีกแต่เรื่องการที่ส่งกรรมไปแล้วเนี่ยเขาไม่รับมันได้เหรออาจารย์ได้ให้คำตอบผมซึ่งมันทำให้ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยนะครับว่าอาจารย์บอกว่ามันเปรียบเสมือนกับว่าเราโอนเงินผิดเจ้าตัวไม่รู้เรื่องแต่ว่าธนาคารที่เราโอนเงินผิดไปรับเงินไปแล้วจะโอนคืนไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่ามาจากไหนคือมันต้องติดต่อธนาคารกลายเป็นเรื่องวุ่นวายกันเลยบุญก็เช่นกันทำบุญแล้วอุทิศให้ใครไปแล้วเนี่ยยิ่งถ้าระบุชื่อให้ถูกต้องชัดเจนด้วยเขาจะปฏิเสธบุญที่ส่งไปไม่ได้เพราะบุญที่ส่งไปจะทำให้เขาสำเร็จผลกับตัวเขาเองทันทีเช่นอาจจะไปช่วยให้ผ่อนคลายความเจ็บปวดตัดทอนกรรมเก่าของเขาที่เคยกระทำมาถึงได้บอกแล้วไงว่าไม่รับไม่ได้เพราะผลบุญมันจะไปช่วยทุเลากรรมแต่มันไม่ได้ส่งผลถึงจิตที่คิดแค้นทำให้เขายังตามรังควานอีกแล้วผลบุญที่ทำไปเนี่ยมันจะมาคุ้มครองผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลไม่สามารถให้ผู้นั้นมาตามรังควานได้อีกและไอ้เงิน5ชั่งเนี่ยมันกี่บาทกันล่ะผมก็เลยบอกอาจารย์ไปว่าคิดง่ายๆ4 ไพ่เป็น1เฟือง2เฟืองเป็น1สลึง4สลึงเป็น1บาท4บาทเป็น1ตำลึงนั่นแสดงว่า5ตำลึงมันเท่ากับเท่าไหร่20 บาทอาจารย์บอกนะว่าถ้ามันจะมาเอากับฉันนะฉันให้ไปเลย100ไม่ต้องถอนป๋าจริงๆอาจารย์เรากินกระเพาะปลาต่อเถอะชามที่4แล้วไม่ใช่เหรอออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ